ล็ดลับทางจิตวิทยาที่จะทำให้คนทำทุกสิ่งที่คุณต้องการครับนี่คือคำกล่าวจากหนังสือเล่มนี้ครับคู่มือสะกดใจคนต้องยอมรับว่าเรื่องของจิตวิทยาเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยเพราะชีวิตเราอิงอยู่กับสิ่งนี้อยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับหนังสือเล่มนี้ครับคุณลิเบอร์แมนเขาได้บอกเอาไว้เลยว่าหนังสือเล่มนี้คือเคล็ดลับและคู่มือที่จะช่วยคุณควบคุมในทุกสถานการณ์หากคุณรู้เท่าทันเคล็ดลับทางจิตวิทยานี้ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นครับในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือ Get Anyone to Do Anything ครับ You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้ครับเราจะพูดถึงหนังสือ Get Anyone to Do Anything คู่มือสะกดใจก่อนครับหนังสือเล่มนี้คืออะไรเขาเขียนเอาไว้ว่าเป็นเคล็ดวิธีทางจิตวิทยาที่จะช่วยคนทำอะไรก็ได้ตามใจที่คุณต้องการครับจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงหนังสือเล่มนี้คร่าวๆก่อนก็คือเป็นอีกหนังสือจิตวิทยาหนึ่งที่ผมเองรู้สึกว่ามันเป็นเคล็ดลับที่น่าสนใจมากเพราะมันมีหลายข้อที่เราอาจจะเอาไปใช้โดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอย่างเช่นทำให้ผู้อื่นชอบเราหรือคิดว่าเราเป็นคนสำคัญสิ่งนี้จะเป็นสิ่งจำเป็นมากเมื่อคุณต้องการที่จะพิชิตใจคนหรือการเป็นผู้ควบคุมในทุกสถานการณ์และสะกดให้ใครทำอะไรก็ได้ดั่งใจหรือทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้ชนะในทุกเวทีการแข่งขันนี่คือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้ครับอธิบายไว้ดีมากผมเลยอยากจะนำมาสรุปเป็นพอดแคสต์ให้คุณผู้ฟังหนังสือเล่มนี้ครับเป็นของเดวิดเจลิเบอร์แมนครับเป็นของค่ายสำนักพิมพ์วีเลอร์ก็มีโอกาสดีครับที่ผมจะสรุปเล่มนี้ก่อนอื่นเลยผมจะเอาแต่ละส่วนมาให้คุณผู้ฟังเข้าใจก่อนว่าเพราะอะไรเราถึงควรรู้เคล็ดลับทางจิตวิทยาในหนังสือเล่มนี้มาเริ่มที่ส่วนที่1ทำให้ผู้อื่นชอบเรารักเราและคิดว่าเราเป็นคนสำคัญทำไมสิ่งนี้จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับเขาบอกแบบนี้ครับถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตคุณจำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากผู้อื่นคุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับทุกความสำเร็จคุณทำตัวคนเดียวทำทุกอย่างไม่ได้คุณต้องพึ่งพาความร่วมมือดังนั้นกฎข้อแรกสำหรับการทำให้ผู้อื่นทำในสิ่งที่คุณต้องการก็คือคุณต้องทำให้เขาชอบคุณก่อนนี่คือเหตุผลอย่างแรกครับส่วนที่2ทำไมคุณถึงต้องรู้ทันการถูกหลอกการถูกเอาเปรียบการถูกหลอกใช้ถ้าคุณอยากให้ทุกสิ่งเป็นไปตามที่ต้องการคุณต้องการหลีกเลี่ยงการถูกควบคุมด้วยครับพูดง่ายๆก็คือคุณจะไหลไปตามความต้องการของคนอื่นตลอดเวลาไม่ได้เด็ดขาดหากคุณต้องการประสบความสำเร็จอย่างที่3ทำไมคุณถึงต้องเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์ในการมีปฏิสัมพันธ์เขาบอกไว้ว่าการจะให้ทุกสิ่งเป็นไปตามที่ต้องการได้จริงๆคุณจำเป็นต้องเป็นฝ่ายคุมเกมครับอย่างเช่นผมจะไปมีปฏิสัมพันธ์ไปเจรจางานกับลูกค้ารายใหญ่หรือซัพพลายเออร์รายใหญ่ถ้าผมไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ไม่ว่าเขาพูดอะไรมาก็อไปหมดเลยผมก็จะกลายเป็นผู้ถูกควบคุมฉะนั้นผมก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดหรือผมอาจจะเสียเปรียบด้วยนี่คือเหตุผลครับอย่างที่4ทำไมคุณถึงต้องเป็นผู้ชนะในทุกเวทีการแข่งขันเช่นการสมัครงานการนัดเดทหรือแม้แต่การเล่นเกมในชีวิตประจำวันในบางโอกาสคุณผู้ฟังจะพบกับสถานการณ์ที่ไม่ใช่เรื่องของการโน้มน้าวใจแต่คุณอาจจะต้องแข่งกับใครบางคนเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งเดียวกันชีวิตเรามันมีการแข่งขันเยอะมากครับหากพูดถึงเรื่องการทำงานเวลาคุณผู้ฟังเข้าไปสัมภาษณ์งานคุณจะต้องแข่งกับผู้สมัครอีกเยอะเลยคำถามก็คือมันจะต้องมีเคล็ดลับทางจิตวิทยาอะไรบ้างที่จะทำให้คุณได้เปรียบในสถานการณ์นั้นครับนี่คือ4ส่วนแรกที่ผมจะให้คุณผู้ฟังมาทำความเข้าใจด้วยกันและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังอยากได้เนื้อหาจากหนังสือ Get Anyone to Do Anything ครบถ้วนคุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือเล่มนี้ได้จาก The Library Shop ครับเรามาเริ่มที่ส่วนแรกคุณผู้ฟังยังจำได้ไหมครับถ้าคุณทำให้ผู้อื่นมาชอบคุณไม่ได้โอกาสความสำเร็จในชีวิตมันจะน้อยลงเหมือนดิ่งลงเหวเลยครับมาเรียนรู้เรื่องนี้กันคุณลิเบอร์แมนครับเขาบอกว่าอะไรเป็นอุปนิสัยที่จะทำให้คนมาชอบคุณคุณผู้ฟังลองถามคำถามนี้กับตัวเองก็ได้ครับหากคุณต้องการให้คนประทับใจในตัวคุณจะทำอย่างไรมีเทคนิคอะไรบ้างที่คุณจะใช้
มันจะอยู่ในหนังสือเล่มนี้บางข้อครับมาไล่เรียงไปด้วยกันผลงานวิจัยงานหนึ่งครับพบว่าการที่เรารู้สึกชอบใครสักคนนั้นมันจะมีอิทธิพลต่อความคิดของเราที่ว่าเขาคนนั้นมีเสน่ห์ทางกายมากน้อยเพียงใดเราจะชอบเขามากขึ้นถ้าเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ดังนั้นเสน่ห์หรือคาริสมาในตัวคุณมันเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลกับชีวิตของตัวทุกท่านครับเซนมาร์เก็ตบริการสั่งของจากญี่ปุ่นเว็บไซต์ที่จะช่วยคุณสั่งสินค้าจากญี่ปุ่นได้ง่ายๆเหมือนสั่งจากไทยเลยครับทำทุกอย่างได้ครบจบที่เดียวในเว็บทั้งการสั่งสินค้าชำระเงินติดตามพัสดุเลือกวิธีส่งได้เองไม่ต้องรอรอบพรีเก็บสินค้าในโกดังฟรี60วันการันตีความน่าเชื่อถือด้วยผู้ใช้งานกว่า 1.5 ล้านรายทั่วโลกครับเซนมาร์เก็ตพิเศษครับสำหรับผู้ชม The Library ที่น่ารักของผมรับแต้มสะสม800เยนจากเดิม500เยนเมื่อสมัครผ่านลิงก์ใต้ description ใช้นะครับเพราะผมเองก็ใช้ด้วยเรามาเริ่มที่กฎข้อแรกหากคุณต้องการให้คนชอบคุณกฎแห่งความเกี่ยวโยงครับกฎแห่งความเกี่ยวโยงคืออะไรกฎแห่งความเกี่ยวโยงก็คือบางครั้งการสังเกตว่าอีกฝ่ายกำลังอารมณ์ดีอยู่หรือเปล่ามันไม่ใช่เรื่องยากแต่หากคุณไม่เข้าใจในเรื่องนี้คุณจะทำในสิ่งที่ถูกต้องแต่ผิดเวลามันก็เท่ากับผิดนั่นเองมันเป็นเรื่องของไทมิ่งครับผมว่าผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขาอธิบายไว้ดีมากสมมติผมจะไปทำความรู้จักกับใครสังเกตก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปดูก่อนว่าอารมณ์เขาในตอนนั้นดีหรือเปล่าเขาบอกว่าหากคุณกำลังวางแผนไปท่องเที่ยวกำลังมีความสุขคุณจะเกิดความรู้สึกดีกับใครก็ตามที่อยู่รอบตัวคุณในขณะนั้นสมมุติคุณผู้ฟังอยู่ดีๆถูกลอตเตอรี่คุณจะรู้สึกว่าโอ้โหบรรยากาศรอบตัวเนี่ยทุกคนดูเป็นมิตรมากเลยแต่ในทางกลับกันหากตอนนั้นคุณกำลังปวดท้องหรือมีอาการสุขภาพย่ำแย่ผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณจะตกเป็นเหยื่อทางอารมณ์ของคุณโดยไม่รู้ตัวฉะนั้นหากคุณต้องการให้ใครสักคนมาชอบลองเข้าไปพูดคุยกับเขาในขณะที่เขากำลังอารมณ์ดีอยู่นั่นเองข้อที่2ผมว่าข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะอิงอยู่กับจิตวิทยาความเป็นมนุษย์การเจอหน้าซ้ำๆครับคุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าว่าถ้าคุณเจอหน้าใครบ่อยๆคุณอาจจะมองว่าคนคนนั้นมีเสน่ห์มากขึ้นโดยไม่รู้ตัวนี่คือความเป็นจริงครับมันเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณมักจะเผลอไปชอบคนที่อยู่ใกล้ตัวคุณบ่อยๆง่ายมากเลยนี่คือกฎที่อิงอยู่กับจิตวิทยาผลการศึกษาและผลงานวิจัยรวมถึงประสบการณ์ของพวกเราเองครับเขาบอกว่าการเผชิญหน้าซ้ำๆต่อสิ่งเร้าใดก็ตามจะนำไปสู่ความชื่นชมและความชอบมากยิ่งขึ้นตราบใดที่ปฏิกิริยาในขั้นต้นไม่ได้เป็นไปในทางลบพูดง่ายๆก็คือหากคุณเจอใครบ่อยๆและคนคนนั้นไม่ใช่คนที่ท็อกซิกใส่คุณเลยตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกเฉยๆแต่เมื่ออยู่ไปเรื่อยๆคุณจะเริ่มรู้สึกว่าคนคนนี้ก็โอเคนะเขาก็เป็นคนดูมีเสน่ห์นี่ฉะนั้นครับคุณสามารถพัฒนาความสัมพันธ์กับอีกฝ่ายได้จริงๆด้วยการเข้าใกล้ตัวเขาให้มากขึ้นแต่ต้องทำเนียนๆครับเพราะถ้าจู่โจมแรงเกินไปเขาก็อาจจะรู้ก็ได้บางครั้งเรามักจะทำผิดพลาดไปโดยการพยายามทำตัวไม่ว่างลึกลับหรือห่างเหินกับใครบางคนผมว่ามันเป็นการถ่วงดุลจุดสมดุลนั่นเองบางครั้งก็ต้องถอยตัวออกห่างบ้างแต่บางครั้งก็ต้องไปให้เขาเจอหน้าบ่อยๆบ้างกฎข้อที่3ความคล้ายคลึงกันครับคำกล่าวที่ว่าหากคุณชอบอะไรในสิ่งที่อีกฝ่ายชอบอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าคบหาหรือน่าเชื่อใจมากขึ้นนั่นเองต่อไปผมจะพูดถึงกฎอีกเรื่องหนึ่งครับในการที่จะทำให้อีกฝ่ายชอบคุณก็คือการทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีผมว่าข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทุกตำราการพัฒนาความสัมพันธ์จะให้ความสำคัญก็คือหากคุณต้องการให้ใครรู้สึกว่าคุณเป็นคนน่าคบหาคุณจะต้องทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองครับไม่ใช่ทำให้เขามารู้สึกดีกับคุณเพราะว่าข้อนี้เป็นศิลปะในการสร้างความสัมพันธ์ก็ว่าได้การทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองอาจจะเป็นการชมด้วยความจริงใจหรือยกจุดเด่นจุดดีของเขามาพูดแล้วก็ถามว่าอะไรคือสิ่งที่คุณให้ความสำคัญมากเลยทำไมคุณถึงประสบความสำเร็จมาได้แบบนี้ไหนลองเล่าให้ผมฟังหน่อยพออีกฝ่ายเขาได้เล่าเรื่องที่เขาชอบหรือเรื่องที่เป็นสิ่งที่เขาทำได้ดีเขาก็จะรู้สึกดีกับตัวเองและคุณผู้ฟังเชื่อหรือเปล่าครับถ้าเขาทำแบบนั้นไปเรื่อยๆเขาจะชอบคนที่เขาคุยด้วยนั่นก็คือคุณนั่นเองครับต่อไปจะเป็นอีกกฎข้อหนึ่งหากข้อนี้คุณไม่รู้ไม่ว่าคุณจะทำทุกกฎที่ผมกล่าวมาในตอนแรกมันจะไม่ได้ผลทัศนคติครับทัศนคติในเชิงบวกหากทำอะไรด้วยทัศนคติที่ไม่ถูกต้องส่วนใหญ่ผลลัพธ์มันก็จะออกมาในรูปแบบที่คุณไม่ต้องการทัศนคติที่ดีเป็นแบบไหนผมว่าอันนี้แหละครับเป็นอะไรที่ตอบยากมากทัศนคติที่ดีก็คือการ
มองโลกในมุมมองที่สามารถให้ผู้อื่นเข้าใจได้ หรือบางทีก็อาจจะเป็นการมองโลกในแง่ดี มองเห็นโอกาส มองเห็นอารมณ์ขันในช่วงเวลาที่มันกำลังเกิดปัญหา ผมว่าหากนิยามคำว่าทัศนคติที่ดี จะเรียกว่าเป็นคนเข้าใจชีวิตและมองชีวิตที่ว่ามันก็มีความสุขเล็กๆน้อยๆซ่อนอยู่ เราก็ยังสามารถยิ้มแย้มไปกับผู้คนรอบตัวได้ ไม่จำเป็นต้องเคร่งเครียด ไม่จำเป็นจะต้องไปทำลายความสัมพันธ์เพื่อความสำเร็จ อันนั้นแหละครับคือสิ่งที่จะดึงดูดให้คนมาชอบคุณมากขึ้นนั่นเอง คุณผู้ฟังลองคิดตามดูนะครับ คนสองคน คนแรกเมื่อคุณเจอหน้าปุ๊บก็รู้สึกดีมากเลย ยิ้มแย้มคุยเรื่องที่มีสาระ คุยเรื่องของการพัฒนาตัวเอง พูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเป็นห่วงซึ่งกันและกันกับอีกคนหนึ่งหงุดหงิดใส่ทุกคนจู้จี้ขี้บ่นในทุกเรื่องคอยจับผิดคุณอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังตอบได้ ถ้าให้เลือกอยู่ใกล้ๆใครสักคนคุณจะอยู่ใกล้ใครนั่นแหละครับทัศนคติในเชิงบวกเป็นเรื่องที่สำคัญมากอันนี้คือข้อแรกนะครับเป็นบทแรกที่ผมให้ปูพื้นฐานคุณผู้ฟังก่อนถ้าต้องการให้ใครสักคนมาชื่นชอบเราอย่างที่สองคือทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์หรือ charismatic จนห้ามใจไม่ไหวข้อนี้จะเป็นเรื่องของการกลับมาพัฒนาตัวตนของคุณเองแล้วครับต้องยอมรับว่ามนุษย์นะครับมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆที่จะตัดสินกันคนที่ภายนอกมันหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่หน้าตาดีแต่งตัวดีมีบุคลิกดีทำไมแนวโน้มความสำเร็จเขาสูงกว่าคนที่ไม่ได้มีบุคลิกดีไม่ได้มีหน้าตาที่ดีแต่สิ่งเหล่านี้ครับผมไม่ได้บอกว่าต้องหล่อหรือต้องสวยแต่คุณต้องดูดีฉะนั้นข้อนี้ผมจะมาอธิบายขยายความเพิ่มคุณลิเบอร์แมนครับเขาเริ่มที่กฎข้อแรกคือการปลุกเร้าอารมณ์ในข้อนี้อาจจะไม่ได้อิงอยู่กับเรื่องของการทำงานเพียงเดียวอาจจะอิงอยู่กับเรื่องของความสัมพันธ์ทั่วไปหรือแฟนของคุณก็ได้การปลุกเร้าอารมณ์ครับคุณผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องนี้หรือเปล่าว่าสมมติถ้าคุณไปทำอะไรกับใครสักคนที่เป็นสถานการณ์ที่ตื่นเต้นและมันน่ากลัวคุณจะเผลอชอบเขาคุณจะเผลอไปชอบเขาเพราะอะไรเขาบอกว่าเทคนิคนี้จะช่วยคุณประสบความสำเร็จในการนัดเดทได้มากกว่าการเปลี่ยนทรงผมการแต่งตัวหรือตำแหน่งงานสูงๆมันคือการทำให้อีกฝ่ายได้เข้าไปร่วมมีประสบการณ์กับช่วงเวลาที่มันดูน่าตื่นเต้นมากเลยผมจะยกตัวอย่างเช่นดูหนังสยองขวัญในโรงคืออันนี้ผมบอกเลยว่ามันตื่นเต้นมากอย่างที่สองคือการออกกำลังกายก็ได้หรืออะไรก็ตามที่มันก่อให้เกิดอะดรีนาลีนร่างกายของแต่ละฝ่ายออกมานั่นเองครับเพราะเมื่อไรก็ตามที่คนคนหนึ่งอยู่ในสภาวะที่มีความตื่นตัวทางอารมณ์สูงความตื่นตัวบางส่วนจะส่งผ่านไปยังใครก็ตามที่อยู่ใกล้ๆพูดง่ายๆนะครับความรู้สึกตื่นเต้นของเขาถูกแปลสภาพไปเป็นอารมณ์และความปรารถนาทางเพศโดยไม่รู้ตัวนั่นเองครับเอาล่ะครับต่อไปจะเป็นกฎข้อที่2ผมว่าข้อนี้จะทำให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์มากและมันไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยลีลาการเดินครับทุกท่านฟังไม่ผิดครับลีลาการเดินการเดินที่ดีจะเพิ่มเสน่ห์หรือคาลิสมาในตัวคุณสูงมากแต่ตรงกันข้ามถ้าการเดินของคุณไม่สามารถแสดงถึงเสน่ห์ของคุณได้มากพอคุณจะดูหม่นหมองไปทันทีเลยผมว่าลีลาการเดินเป็นอะไรที่มองข้ามไม่ได้เลยครับเราอาจจะคิดว่าความอ่อนเยาว์เป็นปัจจัยหนึ่งของเสน่ห์ทางกายแต่จริงๆแล้วอากัปกิริยาและลีลาการเดินก็ทำให้คุณเป็นคนดูอ่อนเยาว์ได้ผมจะถามคุณผู้ฟังก่อนว่าคุณคิดว่าลีลาการเดินที่มันดีจริงๆเป็นแบบไหนครับถ้าให้ผมเดานะครับหลังตรงเดินก้าวเท้าอย่างสม่ำเสมอแกว่งแขนอย่างพอดีมือไม่ล้วงกระเป๋าแล้วก็เชิดหน้ามองตรงไปข้างหน้าใช่ไหมครับแต่ตรงนี้แหละครับคือจุดที่สำคัญท่าทางการเดินมันจะมีอิทธิพลต่อความน่าสนใจในตัวคุณเพราะครับคนเราจะมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อผู้ที่มีท่าเดินกระฉับกระเฉงมากกว่าผู้ที่ทำตัวราวกับเป็นคนแก่นั่นเองดังนั้นไม่ว่าคุณจะมีอายุจริงเท่าไหร่หรือเป็นเพศใดก็ตามตัวกำหนดเสน่ห์ในตัวคุณและมันแสดงอยู่ตลอดเวลามันก็คือทักษะหรือท่าทางการเดินของคุณนั่นเองเอาล่ะครับผมได้พูดถึงพื้นฐานของส่วนที่1ไปแล้วการที่จะทำให้คนมองเห็นเสน่ห์ในตัวเราและการทำให้ตัวเรามีเสน่ห์ให้ผู้คนได้พบเห็นต่อไปเราจะมาพูดถึงส่วนที่2ครับผมว่าส่วนนี้มีความสำคัญมากทำยังไงคุณถึงจะไม่โดนหลอกทำอย่างไรคุณถึงจะเท่าทันคนผมว่าคุณลิเบอร์แมนเขียนบทนี้ได้ลึกซึ้งแล้วก็เรียบง่ายมากผมจะมาเริ่มที่ตรงนี้แบบทดสอบว่าเพื่อนรอบตัวของคุณผู้ฟังใครเป็นเพื่อนแท้และใครเป็นคนที่ควรต้องเฝ้าระวังเราจะมาทำแบบทดสอบครับซึ่งลองคิดตามสิ่งที่ผมพูดได้เลย
หากอยากรู้ว่าคนคนนั้นจริงใจกับคุณหรือเปล่าขอให้ดูตามสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ข้อที่ 1ความสนใจหลักเกณฑ์สำคัญข้อแรกที่บ่งบอกถึงความเป็นเพื่อนแท้ก็คือเขาสนใจเกี่ยวกับชีวิตของคุณมากน้อยเพียงใดครับยกตัวอย่างเช่นลองเล่าให้เขาฟังถึงเรื่องอะไรก็ได้ที่กำลังเกิดขึ้นและมีความสำคัญกับคุณแล้วก็ลองดูว่าเขาจะโทรกลับมาเพื่อติดตามผลว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรต่อไปหรือเปล่าหรืออย่างน้อยคุณเล่าอะไรไปที่มันเป็นเรื่องสำคัญกับชีวิตคุณมากเช่นคุณจะจบปริญญาแล้วนะคุณจะได้เลื่อนตำแหน่งแล้วนะลองดูปฏิกิริยาตอบสนองของเขาถามอะไรคุณบ้างหรือเปล่าเขาให้ความสนใจบ้างหรือไม่ถ้าเขาฟังแล้วหูทวนลมก็เท่ากับว่าเขาไม่สนใจคุณนั่นเท่ากับว่าไม่จริงใจใช่ไหมครับแต่ถ้าเขาแสดงความยินดีกับคุณถามเลยว่าเฮ้ยคุณจะไปเลี้ยงงานเลี้ยงฉลองที่ไหนคุณจะรับปริญญาที่ไหนเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปไปแสดงความยินดีด้วยนั่นแหละครับคือสิ่งที่เรียกว่าความสนใจข้อที่2ความจงรักภักดีครับความจงรักภักดีในที่นี้ก็คือเขานินทาคุณหรือเปล่าครับหากคุณมีโอกาสได้รู้ว่าโหรับหลังเขาพูดถึงคุณไม่ค่อยดีเลยแล้วต่อหน้าเขาก็ไม่ได้มาพูดอะไรเรื่องนี้กับคุณมันก็เป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่ต้องเฝ้าระวังครับผมว่าคำว่าการนินทาก็คือการพูดถึงตัวผู้อื่นในแง่ร้ายแต่พอเจอเจ้าตัวจริงๆกลับไม่ได้พูดกลับไม่ให้แนวทางแก้ปัญหาเขาเลยซึ่งนั่นก็แสดงถึงความไม่จงรักภักดีนั่นเองครับข้อที่3ความภาคภูมิใจครับ ใครๆก็สามารถพูดให้กำลังใจคุณได้เพราะมันทำให้พวกเขารู้สึกดีแต่ลองดูว่ามีใครบ้างมาชมเชยผลงานหรือมาชมเชยความสำเร็จที่คุณทำเพื่อนที่ไม่รู้สึกอิจฉาริษยาความสำเร็จของคุณนั่นคือเพื่อนที่ดีครับเพื่อนแท้จะรู้สึกภาคภูมิใจในความสำเร็จของคุณโดยไม่รู้สึกอิจฉาเพราะถ้าคุณผู้ฟังลองสังเกตดูดีๆครับจะมีคนเยอะมากที่ชอบมาให้กำลังใจในช่วงเวลาที่คุณเจอปัญหา แต่จะมีส่วนน้อยเหลือเกินที่จะมาแสดงความยินดีในช่วงเวลาที่คุณประสบความสำเร็จจริงๆครับลองสังเกตดูครับจะมีเยอะมากเลยตรงนี้แหละครับเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นสัญญาณเอาไว้สังเกตได้ข้อที่4ความซื่อสัตย์ครับความซื่อสัตย์ที่ว่านี้ก็คือเพื่อนแท้คือใครสักคนที่กล้าด่าคุณเวลาคุณทำผิดซึ่งคำว่าด่าในที่นี้ก็อาจจะมีเรื่องของการด่าแบบติเพื่อก่ออยู่นะครับไม่ใช่ด่าแบบเอามันลองถามตัวเองว่าคนคนนั้นกล้าบอกคุณในเวลาที่คุณทำผิดหรือเปล่าถ้าเขาไม่พูดอะไรเลยเวลาคุณทำผิดมันก็เป็นสัญญาณที่ไม่ดีสัญญาณที่5ครับความนับถือความนับถือที่ว่านี้ก็คือลองบอกเขาว่าเนี่ยคุณมีบางเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเลยแล้วมันเป็นข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้วคุณก็ไม่ต้องพูดอะไรต่อนะครับคุณทำท่าอยากจะเล่าแต่คุณก็บอกว่างั้นไว้ค่อยเล่าดีกว่าถ้าเขาขยันขยออยากจะรู้ว่าเรื่องที่ดีเรื่องนั้นคืออะไรแสดงว่าเขาเป็นคนที่มีความจริงใจกับคุณครับแต่ตรงนี้คุณผู้ฟังจะต้องแยกก่อนว่าความรู้สึกว่าที่จะต้องรู้นั้นเป็นความอยากรู้อยากเห็นหรือความเป็นห่วงเป็นใยครับเพราะตรงนี้แหละครับถ้าเขาแสดงความเป็นห่วงเป็นใยคุณว่ามีเรื่องอะไรหรือเปล่าสามารถบอกได้นะมันก็เป็นสัญญาณของความจริงใจนั่นเองข้อสุดท้ายคือความเสียสละครับความเสียสละ เขาพร้อมที่จะหยุดหรือเลิกทำอะไรบางอย่างหรือเปล่าถ้ามันทำให้คุณมีความสุขเขาจะยอมเสียสละความพอใจส่วนตัวเพื่อความสุขของคุณหรือไม่อาจจะเป็นการเสียสละเล็กๆน้อยๆขอเวลาปรึกษาหน่อยได้หรือเปล่าขอเวลาให้มาช่วยสิ่งนี้หน่อยได้ไหมถ้ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยและเขาพร้อมที่จะมาช่วยคุณมันก็เป็นความเสียสละนั่นเองแสดงว่าเพื่อนคนนี้จริงใจครับจะมีอยู่เรื่องหนึ่งของปรัชญาการอ่านคนก็คือหากอยากจะทดสอบใครก็ลองแจ้งภัยให้เขารู้ตัวแล้วดูว่าเขาเลือกที่จะเอาตัวรอดคนเดียวหรือเลือกที่จะหาทางร่วมมือกับคุณฉะนั้นครับเมื่อไหร่ที่สถานการณ์ไม่ค่อยดีและเหลือเพียงคุณกับเขาคนส่วนใหญ่อาจจะรีบหาทางเอาตัวรอดแต่ถ้าเขาเป็นคนที่ออกความคิดเห็นหรือวางแผนที่จะช่วยแก้ไขเพื่อให้คุณทั้งสองคนหนีรอดไปโดยไม่มีใครได้รับอันตราย กอดเพื่อนคนนั้นไว้เลยครับเขาเป็นคนที่เสียสละมากและนั่นคือเพื่อนที่ดีผู้เขียนหนังสือท่านนี้เขาบอกเอาไว้ครับสมมติว่าหากรู้ว่าคุณจะถูกโดนหลอกคุณจะต้องรู้ก่อนว่าการที่คนจะหลอกกันเขาจะมีวิธีอะไรบ้างมันจะมีอยู่7กลเม็ดอยู่ครับ7กลเม็ดในที่ว่านี้ได้แก่1ความรู้สึกผิดการข่มขู่ความลำพองใจความกลัวความอยากรู้อยากเห็นเป็นต้นเดี๋ยวผมจะอธิบายพร้อมยกตัวอย่างด้วยว่าหากคุณจะต้องเจอในชีวิตจริงมันจะมาแบบไหนข้อแรกคือความรู้สึกผิดครับความรู้สึกผิดในที่นี้เป็นอย่างไรสมมติว่าคุณผู้ฟังมีแฟน
แล้วก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะแฟนคุณไปกุ๊กกิ๊กอะไรกับใครหรือเปล่าแล้วคุณก็ไปบอกว่าคุณไปมีคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยถ้านะครับถ้าเขาจะหลอกคุณนี่จะเป็นสิ่งแรกที่มันจะเกิดขึ้นกลเม็ดของความรู้สึกผิดหากเขาตอบกับคุณว่าคุณพูดแบบนั้นได้อย่างไรฉันเสียใจมากเลยที่คุณไม่เชื่อใจฉันถ้าเขาตอบแบบนี้ครับมันมีแนวโน้มสูงมากว่าเขากำลังโกหกคุณอยู่ เพราะตอนแรกเราก็แค่สงสัยว่าคุณไปกุ๊กกิ๊กกับใครหรือเปล่า หากเขาจริงใจจริงๆ เขาก็จะตอบคำถามตรงๆ แต่ถ้าเขาตอบคำถามเชิงที่จะต้องการให้คุณรู้สึกผิดนั่นแหละครับน่าสงสัยกลเม็ดอย่างที่สองคือการข่มขู่ครับคำว่าข่มขู่ในที่นี้มันจะอิงอยู่กับเรื่องของการหลอกใช้คุณนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเขาต้องการให้คุณทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วคุณก็บอกว่าเนี่ยคุณตัดสินใจไม่ได้ ถ้าเขาเลือกที่จะใช้วิธีข่มขู่ก็เท่ากับว่าเขาไม่ได้เคารพในตัวคุณเขาอาจจะตอบคุณว่าเรื่องแค่นี้คุณก็ตัดสินใจไม่ได้อย่างนั้นเหรอคุณไม่มีความมั่นใจเลยหรือว่าจะทำได้สำเร็จนี่คือการข่มขู่ครับมันเป็นการข่มขู่ที่ว่าคุณจะได้รู้สึกว่าคุณต้องทำในเรื่องนั้นให้ได้อย่างที่สามคือความลำพองใจครับ การยกยอปอปั้นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่คุณอาจจะโดนหลอกใช้ก็ได้ยกตัวอย่างเช่นผมอาจจะชมเชยคุณมากเลยแต่จริงๆผมก็ชมเชยแบบไม่จริงใจเพราะว่าผมต้องการผลประโยชน์บางอย่างจากคุณผู้ฟังมันก็จะมาในรูปแบบว่าแค่มองดูแล้วก็รู้เนี่ยคุณเป็นคนฉลาดคุณเป็นคนที่มีความสามารถมากเลยนะแต่เขาก็ตอบไม่ได้นะครับว่าคุณไปทำอะไรมันถึงดูมีความสามารถนั่นแหละครับมันคือการเขาเรียกว่ายกยอปอปั้นฉะนั้นผมว่าอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเรียนรู้ที่จะเท่าทันบางทีเขาอาจจะหลอกใช้คุณในรูปแบบที่ทำให้คุณลำพองใจก็ได้อย่างที่สี่คือความกลัวครับคุณผู้ฟังยังจำคำที่เรียกว่าโฟโมได้ไหมครับถ้าไม่ซื้อตอนนี้จะหมดแล้วนะบางทีมันก็เป็นการตลาดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอุ๊ยจะต้องรีบเข้าไปซื้อแล้วจะต้องรีบเข้าไปจับเข้าไปจองแล้วจริงๆในฐานะที่ตัวผมดูทำเรื่องธุรกิจจริงๆเรื่องของโฟโมมันเป็นอะไรที่อิงอยู่กับการตลาดเยอะมากเรื่องของความกลัวครับคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณอาจกำลังจะสูญเสียโอกาสนี้ไปหากไม่กดในตอนนี้คุณอาจจะพลาดโอกาสไปตลอดกาลคือตรงนี้ผมว่าถ้าพูดถึงเรื่องการตลาดมันเป็นเรื่องปกติครับแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้หากเขาพยายามให้คุณรู้สึกโฟโมโดยที่ลึกๆแล้วคุณก็ยังไม่รู้เลยว่าข้อดีของธุรกิจหรือผลิตภัณฑ์นั้นคืออะไรนั่นแหละครับคือสิ่งที่ควรจะต้องถอยออกมาก่อนนั่นเอง ต่อไปจะเป็นอีกกลเม็ดเป็นกลเม็ดอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้เราลองมาคิดตามกันดูคือเรื่องของความรักครับสมมตินะครับมีคนคนหนึงมาบอกกับคุณว่าซึ่งเขาเป็นแฟนคุณเขาบอกว่าถ้าคุณรักผมจริงก็คงไม่สงสัยในตัวผมหรอกคุณคือคนเดียวที่สำคัญที่สุดในชีวิตของผมไม่มีทางโกหกคุณก็รู้ใช่ไหมความสัมพันธ์ระหว่างเราจะไปกันได้ดีถ้าคุณเลิกวิตกกังวลและเปิดใจรับสิ่งดีๆที่เราจะมีร่วมกันในอนาคตคือพูดตรงๆนะครับ ผู้ชายเจ้าชู้จะใช้ประโยคนี้กันค่อนข้างเก่ง มันจะมาในรูปแบบความรักให้คุณฝันถึงอนาคต บางทีลึกๆเขาอาจจะกำลังปั่นหัวคุณอยู่ก็ได้ ถ้าคุณไม่เท่าทันคุณก็จะไหลไปตามวาทศิลป์หรือคารมของเขาแล้วมันก็กู่ไม่กลับนั่นเอง นี่ก็คือรูปแบบของการปั่นหัวหรือหลอกใช้คน แต่จริงๆมันก็อาจจะเป็นเรื่องที่มันไม่ได้มีรับลมคมในอะไรก็ได้ แต่ก็ต้องยอมรับครับว่าบางครั้งมันก็มาในรูปแบบนี้จริงๆเอาละครับผมจะวางส่วนที่2ไว้นะครับวิธีการดูว่าคนคนนั้นจริงใจหรือวิธีป้องกันไม่ให้ตัวคุณถูกหลอกนั่นเองโดยเฉพาะเรื่องการตลาดหรือในโซเชียลมีเดียคุณจะเจออะไรแบบนี้อยู่ตลอดเวลาส่วนที่3ครับจะเป็นเรื่องของทำยังไงคุณถึงจะเป็นผู้ควบคุมในทุกสถานการณ์หากให้พูดแบบดาร์กๆนะครับทำยังไงคุณถึงจะเป็นคนที่ปั่นหัวคนอื่นได้นั่นเองแต่มันอาจจะไม่ได้ดาร์กขนาดนั้นครับแต่มันมีเทคนิคอยู่ในเรื่องที่ว่าหากคุณต้องการเจรจาหรือต้องการให้ใครสักคนทำในสิ่งที่คุณต้องการมันจะมีเทคนิคอะไรอีกเพิ่มเติมบ้างที่มันอิงอยู่กับจิตวิทยามนุษย์ส่วนนี้ครับทำให้ผู้อื่นลงมือทำทันทีในทุกสถานการณ์อาจจะไม่ได้ผลถึง 100% แต่มันได้ผล 70% หรือถ้าคุณเก่งหน่อยมันอาจจะได้ผลถึง 90% เลยเรามาเริ่มตรงนี้ครับมันเป็นสูตรซึ่งใช้กลวิธีทางจิตวิทยา6ประการที่แตกต่างกันข้อที่1จำกัดทางเลือกครับผมว่าข้อนี้เป็นอะไรที่บางทีเราอาจจะโดนบ่อยมากแล้วเราไม่รู้ตัวยกตัวอย่างนะครับคุณผู้ฟังไปร้านอาหารหรูๆแล้วคุณก็สั่งอาหารตามปกติเลยแล้วสักพักบริกรก็ถามว่าจะรับน้ำเปล่าหรือรับน้ำโค้กดีคะคุณผู้ฟังสังเกตไหมครับจะไม่มีการถามว่าจะรับน้ำหรือเปล่า
เขาจะถามแค่ว่ารับน้ำเปล่าหรือน้ำโค้กดีทีนี้ถ้าคุณไม่ได้สังเกตตรงนี้คุณจะเผลอตอบไปเลยน้ำเปล่าซึ่งอันนี้ผมเอาประสบการณ์ตัวเองมาพูดครับเพราะผมเป็นคนที่ชอบพกขวดน้ำไปรู้ตัวอีกทีผมก็สั่งน้ำจากบริกรมาอีกแล้วเพียงแค่กลวิธีการให้ทางเลือกกับลูกค้าหรือให้ทางเลือกกับคนที่คุณต้องการให้เขาทำบางสิ่งบางอย่างผมว่าวิธีนี้มันได้ผลมากโดยเฉพาะช่วงเวลาที่เขากำลังคิดเรื่องอื่นหรือไม่ได้สนใจอยู่กับช่วงเวลานั้นแต่การมีทางเลือกเยอะเกินไปก็ไม่ดีผมว่าตรงนี้เอาไปประยุกต์ใช้ได้ผู้เขียนครับเขาบอกว่าเราไม่ควรมีตัวเลือกเกิน3ทางเลือกถ้าคุณไม่ได้ทำธุรกิจค้าปลีกขอแค่มีตัวเลือกที่มันดีๆสัก3ตัวก็เพียงพอแล้วเพราะถ้ามีตัวเลือกเยอะเกินไปมันจะกลายเป็น diminishing return ครับก็คือประสิทธิภาพสวนกลับจากที่เขาจะมั่นใจในตัวเลือกนั้นกลับกลายเป็นว่าเขาจะมานั่งคิดอยู่เลยว่าสิ่งที่เขาเลือกไปมันถูกหรือเปล่าแล้วเขาก็จะรู้สึกไม่ชอบตัวเลือกที่คุณเอามาให้เขานั่นเองแต่ถ้าไม่มีทางเลือกเลยมันก็จะทำให้คนคนนั้นรู้สึกว่าถูกจำกัดอิสรภาพใช่ไหมครับฉะนั้นเกมการใช้ทางเลือกให้อีกฝ่ายตัดสินใจเป็นอะไรที่มันได้ประสิทธิภาพมากอย่างที่2ครับการกำหนดเส้นตายกำหนดเดดไลน์ผมว่าข้อนี้สำคัญมากโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานหากคุณสั่งงานแล้วไม่เคยกำหนดเดดไลน์เลยบ่อยครั้งคุณจะปวดหัวกับการที่คนที่ฟังคุณลืมว่าคุณสั่งอะไรไว้เดดไลน์คือตัวแปรที่สำคัญมากครับเขาบอกเอาไว้แบบนี้ครับการกำหนดเส้นตายของการกระทำใดๆจะทำให้เกิดแรงจูงใจซึ่งช่วยสนับสนุนให้เกิดการลงมือปฏิบัติแรงจูงใจมันจะมีอยู่3กรณี 1. การทำงานแต่ละอย่างจะต้องใช้เวลานานขึ้นหรือสั้นลงขึ้นอยู่กับว่าคุณมีระยะเวลามากน้อยเพียงใดยกตัวอย่างนะครับคุณผู้ฟังเคยเจอโมเมนต์นี้ไหมครับมีงานหนึ่งโหให้เดดไลน์นานมากเลยแต่เผอิญคุณจะไปทำตอนใกล้จะหมดเดดไลน์หรืองานบางงานมันดูทำยากนะแต่เดดไลน์มันสั้นมากคุณรีบทำแล้วมันก็เสร็จซึ่งหากเทียบเป็นผลลัพธ์จริงๆฉะนั้นผมว่าข้อนี้สำคัญครับที่ต้องกำหนดเดดไลน์ให้ชัดเจนและให้คนคนนั้นรับรู้ว่าเขาต้องลงมือปฏิบัติในทันทีหากต้องการให้เขาทำในสิ่งที่คุณต้องการนะครับข้อที่3ผมว่าข้อนี้จริงๆมันดาร์กมากเลยถ้าคุณต้องการให้ใครทำอะไรคุณอาจจะใช้กฎนี้ก็ได้กฎแห่งแรงเฉื่อยคำว่าแรงเฉื่อยในที่นี้มาจากนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งก็คือเซอร์ไอแซคนิวตันนะครับยกตัวอย่างหากรถมันหยุดอยู่กับที่ก็คือรถมันจะไม่เคลื่อนใช่ไหมครับแต่ถ้าหากเป็นวัตถุที่เคลื่อนไหวมันอาจจะเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องไม่ต่างจากคนครับยกตัวอย่างเช่นหากคุณต้องการทำให้ใครช่วยเหลือบางสิ่งบางอย่างกับคุณซึ่งมันเป็นงานใหญ่มากเลยลองให้เขาเริ่มต้นช่วยจากสิ่งเล็กๆก่อนแล้วค่อยขยับสเกลขึ้นไปเรื่อยๆวิธีการนี้มันจะได้ผลมากในการที่ทำให้อีกฝ่ายยอมช่วยเหลือคุณผมว่าข้อนี้หากสิ่งหนึ่งที่ผมนึกถึงคือเรื่องของการลงทุนหรือการระดมทุนหากลองสังเกตดูดีๆครับเขาบอกเอาไว้แบบนี้เป็นงานวิจัยเลยก็คือหากต้องการระดมทุนจากนักลงทุนคนที่ขอเงินระดมทุนได้ง่ายมากที่สุดคือคนที่เคยจ่ายเงินมาก่อนแล้วคือนักลงทุนที่เคยระดมทุนมาก่อนแล้วนั่นเองเพราะมันจะมีเรื่องของ sunk cost fallacy หรือจิตวิทยาต้นทุนจมอย่างสมมุติว่าผมต้องการระดมทุนจากนักลงทุนผมคงไม่เดินไปแล้วก็ขอเงินก้อนใหญ่ตูมเดียวเลยแต่ผมอาจจะเริ่มขอเงินเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับพอธุรกิจไปได้สักพักขอเยอะขึ้นแล้วมันมีแนวโน้มสูงมากที่ผมจะได้เงินจากนักระดมทุนนั่นเองถามว่าได้ผล 100% ไหมก็อาจจะไม่แต่มันได้ผลมากกว่าที่อยู่ดีๆคุณเดินไปขออะไรที่มันยากๆเขาก่อนแน่นอนครับผมจะเอางานวิจัยหนึ่งมาให้คุณผู้ฟังนะครับเป็นงานวิจัยหนึ่งที่น่าสนใจมันเป็นงานวิจัยที่นักวิทยาศาสตร์หรือนักวิจัยครับต้องการศึกษาเรื่องของไหนๆก็ไหนๆแล้ว foot in the door technique เขาบอกว่าในตอนนั้นเขาต้องการที่จะปักป้ายที่มีป้ายเตือนว่าจงขับรถด้วยความระมัดระวังเขาต้องการปักป้ายเนี่ยในสนามหญ้าหน้าบ้านของผู้อยู่อาศัยนะครับแต่ไปขอใครก็ไม่ให้เขาก็ลองเปลี่ยนไปอีกวิธีหนึ่งเขาขอเริ่มติดสติกเกอร์ไว้ที่หน้าต่างของบ้านแต่ละคนก่อนซึ่งมันเป็นคำขอเล็กๆน้อยๆครับทุกคนก็ยอมครับแต่ทีนี้พอติดสติกเกอร์ที่หน้าต่างไปแล้วทีมวิจัยก็เลยไปขอต่อขอปักป้ายที่สนามหญ้าด้วยเลยได้ไหมครับไหนๆก็ติดที่หน้าต่างแล้ว 76% ครับยินยอมให้ปักป้ายที่ไม่ค่อยน่ามองเท่าไหร่ไว้ในส่วนหน้าบ้านของเขาในท้ายที่สุดนี่แหละครับคือกฎแห่งแรงเฉื่อยส่วนกลเม็ดข้อสุดท้ายครับผมว่าข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ทุกคนเจอแน่ๆผลประโยชน์เพิ่มเติม
ถ้าผมพูดประโยคนี้ทุกท่านนึกออกเลยแต่ช้าก่อนยังไม่หมดเพียงแค่นั้น ประโยคนี้คุ้นๆไหมครับนี่คือผลประโยชน์เพิ่มเติมครับเขาบอกเอาไว้ว่าหากเราเข้าใจถึงเทคนิคนี้มันจะทำให้คุณสามารถขายหรือจูงใจให้คนทำในสิ่งที่คุณต้องการได้ยกตัวอย่างเช่นสมมุติผมต้องการให้คุณผู้ฟังพาผมไปในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งแล้วผมก็แทรกในช่วงท้ายไปว่าเนี่ยพาผมไปสถานที่นี้หน่อยไหนๆก็ไปแล้วเดี๋ยวเราแวะไปกินข้าวกันเห็นประโยคสุดท้ายที่ผมพูดไหมครับ มันคือการแทรกผลประโยชน์ไปในช่วงท้าย มันอาจจะเป็นผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆนั่นเอง แต่มันเพิ่มแนวโน้มสูงมากที่จะทำให้อีกฝ่ายตกลงยอมรับเงื่อนไขที่คุณเสนอมาให้ ซึ่งข้อนี้มันน่าทึ่งมากครับ คือไม่สำคัญว่าสิ่งที่คุณขอจะเป็นอะไร แต่เมื่อคุณให้ใครสักคนทำอะไรแล้วคุณแทรกของแถมเข้าไป มันจะเป็นผลประโยชน์เพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆที่เขาจะได้รับจากการตัดสินใจลงมือทำทันที แล้วมันมีประสิทธิผลมากครับ ฉะนั้นข้อนี้ลองแทรกผลประโยชน์ให้เขาดู ผมว่าถ้ามองในสายของการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นก็คือการที่เราจะให้ใครช่วยอะไรก็ตามเราก็ควรคำนึงถึงผลประโยชน์ของเขา แล้วก็ควรพูดให้เขาได้เห็นภาพด้วยใช่ไหมครับ ผมว่าข้อนี้มันเป็นจิตวิทยาที่ดีครับควรเอาไปใช้ เอาล่ะครับต่อไปจะเป็นกฎข้อสุดท้ายจริงๆผมสรุปมายังไม่ถึงครึ่งเลย ไว้ถ้ามีโอกาสนะครับถ้าคุณผู้ฟังต้องการพาร์ทที่2คอมเมนต์มาได้นะครับในส่วนที่ 1ยังจำได้ไหมครับทำให้ผู้อื่นชอบในส่วนที่2เท่าทันคนในส่วนที่3คือทำให้ผู้อื่นปฏิบัติตามคุณผู้ฟังเคยเจอปัญหานี้ไหมครับให้คำแนะนำอะไรใครไปแล้วเขาไม่ค่อยฟังโดยเฉพาะถ้าท่านมีลูกท่านจะเข้าใจเรื่องนี้นะครับคือสมมุติเรามีคำแนะนำอะไรที่มันดีมากเลยรู้มาเยอะมากเลยแต่พอแนะนำไปปุ๊บอ้าวไม่ได้ฟังเลยใช่ไหมหรือไม่ได้ทำตามเลยตรงนี้แหละครับเรามาหาคำตอบดีกว่าว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมคำแนะนำส่วนใหญ่ที่เราให้เขาไปเขาไม่ค่อยฟังโดยเฉพาะคนใกล้ตัวผู้เขียนหนังสือท่านนี้ครับเขาบอกว่าคุณอาจจะมีความคิดที่ดีเยี่ยมมากเลยแต่กลับไม่มีใครยอมฟังคุณผลลัพธ์สุดท้ายก็คือไอเดียของคุณไม่มีใครฟังก็ไม่มีประโยชน์อะไรมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจครับแต่เชื่อเถอะครับทุกคนจะต้องเคยเจอถ้าคุณปฏิบัติตามกลวิธีทางจิตวิทยาดังต่อไปนี้คุณจะสามารถทำให้ทุกคนรับฟังในสิ่งที่คุณพูดได้อย่างแน่นอนมันจะมีอยู่3ประการครับข้อที่1อารมณ์ข้อที่2กลวิธีและข้อที่3ผลที่ตามมาครับเขาบอกว่ามีผลการศึกษาจำนวนมากที่สรุปว่าคุณจะต้องกระตุ้นความสนใจไปที่อารมณ์ของบุคคลนั้นให้ได้ถ้าคุณอยากจูงใจเขาพูดง่ายๆก็คือคุณอาจจะมีไอเดียที่ดีมากแต่อย่าเพิ่งไปสนใจว่าสิ่งที่คุณพูดมันมีตรรกะมันมีเหตุผลอะไรบ้างสนใจอารมณ์ก่อนสนใจอิโมชันก่อนคือผมจำไม่ได้ว่าสมองซีกไหนเป็นอารมณ์ซีกไหนเป็นเหตุผลนะครับสนใจอารมณ์ก่อน เพราะว่าไม่ว่าข้อโต้แย้งของคุณจะมีหลักการหรือมีเหตุผลมากเพียงใดหากมันเร้าอารมณ์อีกฝ่ายไม่ได้มันยากครับที่จะโน้มน้าวใจเขาตัวที่2คือกลวิธีใช่ไหมครับกลวิธีในข้อนี้ก็คือเสนอให้เขาเห็นว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างในสิ่งที่คุณแนะนำไปผมว่าข้อนี้ลองคิดตามนะครับก็คือผลการศึกษาเขาบอกว่านอกเหนือจากการปลุกเร้าอารมณ์แล้วมันจะได้ผลดียิ่งขึ้นถ้าคุณเสนอแผนการที่ระบุขั้นตอนไว้อย่างชัดเจนว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างยกตัวอย่างครับสมมุติว่าผมอยากให้คุณผู้ฟังเลิกสูบบุหรี่ยกตัวอย่างนะครับผมจะไม่เริ่มที่ว่าเนี่ยการสูบบุหรี่มันจะทำให้อะไรร่างกายของคุณเป็นแบบนี้เพราะนิโคตินแล้วก็ทาบจะไปทำปฏิกิริยากับสมองคุณแบบนี้มันมีเหตุผลจริงครับแต่เชื่อเลยครับส่วนใหญ่จะไม่ฟังแต่ผมลองเปลี่ยนคุณรู้หรือเปล่าหากคุณลองสังเกตดีๆบุหรี่ที่คุณสูบมาตั้งแต่แรกเริ่มสามารถซื้อรถได้หลายคันเลยนะเห็นไหมครับมันแทบจะไม่ได้มีเหตุผลหรือมันไม่มีอะไรที่เป็นตรรกะเลยแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของการกระตุ้นอารมณ์นั่นเองหรือคุณรู้หรือเปล่าคุณสูบบุหรี่เนี่ยเวลาชีวิตของคุณมันลดลงไปเยอะมากเลยนะคุณไม่เสียดายหรอเวลาเหล่านั้นคุณอาจจะได้ใช้กับลูกๆของคุณได้อยู่กับครอบครัวที่คุณรักเห็นไหมครับนี่คือหลักเม็ดข้อที่1ข้อที่2ก็คือสูบบุหรี่เหมือนเดิมครับเนี่ยถ้าคุณอยากเลิกบุหรี่ผมเองเคยลองวิธีการนี้ดูลองค่อยๆเลิกแล้วกันลองดูว่าเอานิสัยอะไรมาแทนที่ได้บ้างเช่นหากคุณอยากเลิกบุหรี่ก็ลองแทรกด้วยการออกกำลังกายเวลาคุณออกกำลังกายก็เตรียมเสื้อผ้าตื่นเช้าออกกำลังกายตอนเช้าก็ได้และเมื่อคุณทำไปบ่อยๆคุณก็จะรู้สึกดีกับกิจวัตรนั้นทุกๆครั้งที่คุณออกกำลังกายก็ลองให้รางวัลตัวเองและเดี๋ยวนิสัยมันก็จะเริ่มก่อตัวเห็นไหมครับผมจะค่อยๆเล่าถึงขั้นตอนทีละนิดทีละหน่อยอาจจะไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นเพราะว่าผมยังไม่ได้เตรียมตัวนะครับและข้อที่3มันคือการบอกว่าเนี่ย
ถ้าคุณเลิกสูบบุหรี่ได้แล้วแทรกกิจวัตรที่ดีด้วยการออกกำลังกายคุณรู้หรือเปล่าคุณจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นคุณตื่นเช้ามาคุณจะมีไฟในการใช้ชีวิตลูกๆจะรู้สึกชื่นชอบคุณมากขึ้นครอบครัวของคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความเป็นผู้นำมากขึ้นเพราะคุณดูแลตัวเองได้ดีนี่คือสิ่งที่คุณได้รับจากการที่คุณทำตามคำแนะนำของผมจะเริ่มเลยไหมครับเห็นไหมครับนี่แหละครับคือ3กลเม็ดที่ผมพยายามยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังเห็นภาพมากที่สุดต่อไปจะเป็นอีกปัจจัยอีก4ข้อที่ควรพิจารณาซึ่งตรงนี้ข้ามไม่ได้ข้อแรกผู้คนมักยอมรับทางออกหรือวิธีแก้ปัญหาหากพวกเขาเชื่อว่านั่นเป็นแผนการที่มาจากความคิดของพวกเขาเองมันคือการให้เครดิตครับสมมุติว่าเขาเริ่มที่จะเปลี่ยนกิจวัตรแล้วผมจะย้อนกลับไปเรื่องสูบบุหรี่เหมือนเดิมเขาเริ่มเปลี่ยนกิจวัตรนะครับผมก็เลยบอกว่าโอ้ผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยคุณต่างหากคุณมีวินัยในตัวเองอยู่แล้วคุณมีความเป็นผู้นำในตัวเองฉะนั้นสู้ต่อไปครับการที่ผมพูดแบบนี้จะทำให้อีกฝ่ายดูว่าไอ้กิจวัตรดีๆที่เขาเริ่มสร้างมาอ๋อจริงๆมันก็มาจากความสามารถของเรานี่หว่าเห็นไหมครับมันคือการยกเครดิตให้เขาจะรู้สึกว่าเขาอยากทำเพิ่มข้อที่2บอกให้เขารู้ว่าแนวคิดใหม่นี้สอดคล้องกับความเป็นตัวเขาอย่างแท้จริงผมจะยกตัวอย่างก็คือผมอาจจะบอกไว้เลยว่าโอ้เนี่ยคุณเป็นคนที่ดูแลสุขภาพดีขนาดนี้นี่แหละคือสิ่งที่ตัวตนที่ดีที่สุดของคุณจะทำเขาก็จะยิ่งรู้สึกอยากทำไปอีกมันเป็นการสะท้อนภาพให้เขาเห็นว่าตอนนี้เรากำลังเป็นตัวตนที่ดีที่สุดอยู่นะเขาก็จะมีกำลังใจปัจจัยที่4ไม่มีใครอยากได้ยินคำแนะนำจากคนที่รู้ไปหมดทุกเรื่องครับมันจะดูย้อนแย้งมากเลยจากสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้บางทีผมอาจจะไม่ได้มีคำตอบกับเขาแต่ผมอาจจะถามเขาก็ได้ว่าทำไมคุณถึงเลือกที่จะทำแบบนี้ทำไมคุณถึงอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นผมอาจจะไม่ได้มีคำตอบอะไรให้เขาแต่ผมอาจจะมีคำถามคือต้องยอมรับว่าอะไรที่มันเพอร์เฟกต์เกินไปคนก็ไม่ชอบครับมันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเวลาคุณมีไอเดียอะไรมีคำตอบอะไรให้เขาตลอดทำไมเหมือนเขาต่อต้านคุณเลยเวลาคุณพูดอะไรเพราะคุณรู้ไปทุกเรื่องนั่นเองครับมันเลยทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเป็นคนเข้าถึงยากนั่นเองลองเพิ่มประโยคนี้ไปเวลาคุณให้คำแนะนำคนอื่นอาจจะไม่ต้องเชื่อผม 100% ก็ได้นะครับบางทีผมอาจจะผิดก็ได้มีอยู่หลายเรื่องที่ผมคิดว่าผมรู้และก็มีอยู่หลายเรื่องที่ผมรู้ดีว่าผมก็ไม่รู้แต่นี่เป็นเรื่องที่ผมพอรู้บ้างก็เลยอยากจะเอามาแนะนำหากคิดว่าตรงไหนสามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับตัวเองได้ก็ลองทำดูนะครับผมก็ไม่ได้รู้ไปทั้งหมดเห็นไหมครับมันคือการเพิ่มความไม่เพอร์เฟกต์ของตัวเองให้เขารับรู้ไปด้วยข้อที่4เหนือสิ่งอื่นใดจงจำไว้ว่าความกระตือรือร้นสามารถถ่ายทอดกันได้ยิ่งคุณแสดงความตื่นเต้นและจริงจังในเรื่องที่กำลังพูดมากเท่าไหร่อีกฝ่ายก็จะยิ่งรู้สึกตื่นเต้นในเรื่องดังกล่าวมากขึ้นเท่านั้นครับเอาละครับนี่ก็เป็นปัจจัยทางจิตวิทยาทั้ง4ข้อที่ผมสรุปมาให้คุณผู้ฟังทั้งหมดนี้เป็น3ส่วนแรกที่ผมเริ่มต้นให้คุณผู้ฟังมีพื้นฐานในการเข้าถึงใจคนแล้วก็เท่าทันคนนะครับเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ใช้งานจิตวิทยาได้คุ้มมากครับและอ่านสนุกด้วยและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังมาถึงตรงนี้ตัวผมเองก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ เซนมาร์เก็ตบริการสั่งของจากญี่ปุ่นเว็บไซต์ที่จะช่วยคุณสั่งสินค้าจากญี่ปุ่นได้ง่ายๆเหมือนสั่งจากไทยเลยครับทำทุกอย่างได้ครบจบที่เดียวในเว็บทั้งการสั่งสินค้าชำระเงินติดตามพัสดุเลือกวิธีส่งได้เองไม่ต้องรอรอบพรีเก็บสินค้าในโกดังฟรี60วันการันตีความน่าเชื่อถือด้วยผู้ใช้งานกว่า 1.5 ล้านรายทั่วโลกครับเซนมาร์เก็ตพิเศษครับสำหรับผู้ชม The Library ที่น่ารักของผมรับแต้มสะสม800เยนจากเดิม500เยนเมื่อสมัครผ่านลิงก์ใต้ description ใช้นะครับเพราะผมเองก็ใช้ด้วย